สวัสดีครับมาถึง EP ที่75นี้แล้วนะครับ EP ที่75นี้เดี๋ยวเราจะมาทำ morphing effect กันนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่แบบอย่างนี้นะครับอาจจะเคยเห็นมาแล้วก็ได้มั้งครับที่พอเราขยับไปขยับมาเนี่ยมันก็สามารถมีแรงดึงดูดขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับเราจะสร้างรูปร่างขึ้นมาสักรูปแบบนึงก่อน อันนี้ผมก็เลือกเป็นรูปแบบวงกลมนะครับเพราะมันง่ายในการเข้าใจด้วยนะครับผมสร้างรูปวงกลมขึ้นมา2ลูกนะครับลูกแรกใหญ่ส่วนอีกลูกก็จะเป็นลูกเล็กก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นลูกใหญ่กว่าก็ได้นะครับเลื่อนเข้ามาให้อยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะครับผมจากนั้นเลือกทั้ง2รูปนะครับคราวนี้เราก็จะมาที่ Panel Pathfinder เนี่ยนะครับคลิกไอ้ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วเลือก make compound shape นะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มาที่ effect นะครับเลือก path นะครับเลือก offset path ก็ตั้งค่าอยู่ที่ประมาณให้วงกลมเข้าชนกันนะครับอาจจะเป็นที่40แล้วกันครับลองดูที่40แล้วเลือกจอยตรงนี้เลือกเป็น round นะครับกดปุ่มโอเคครับผมมาที่ Effect แล้วก็ Path แล้วก็ Offset Path อีกครั้งหนึ่งกด Apply New Effect นะครับเมื่อกี้เราเลือกที่40ใช่ไหมครับคราวนี้เราจะเลือกที่-40ครับเป็นมุมกลับด้านกันจอยนี้ก็เลือกราวเหมือนเดิมนะครับพรีวิวดูเขาก็จะเป็นดึงๆอย่างนี้ครับจากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับลองเลือกเป็น Direct Selection นะครับแล้วก็เลือกวงกลมสักวงกลมหนึ่งคราวนี้ก็ลองขยับดูครับเห็นไหมครับผมเขาก็จะเลื่อนดูดกันไปดูดกันมาอย่างนี้นะครับเอาลูกเลื่อนไว้เพลินๆดูนะครับลองเลื่อนโดยที่ไม่ได้ใช้เมาส์นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างรูปเพิ่มสักรูปหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับผมเลือก isolate selected group นะครับจะมาในช่องนี้นะครับ compound shape นี้เลือกวงกลมมาอีกสักวงหนึ่งนะครับสร้างเข้าไปคราวนี้ลองเลื่อนเข้าไปใกล้ๆดูนะครับเขาก็จะดูดขึ้นมาเหมือนกันนะครับวงกลมนี้แล้ววงกลมนี้นะครับวงกลมนี้กับวงกลมใหม่เขาก็จะดูดเหมือนกันนะครับเป็นลูกเล่นที่สนุกดีมากครับเอาไปสามารถใช้เป็นในงานออกแบบได้ด้วยนะครับผมก็อย่างถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นรูปดาวแล้วกันครับลองเลื่อนรูปดาวที่เราสร้างเข้าไปใกล้ๆดูครับนะครับมันก็จะเป็นดาวโดนดูดไปเหมือนกันเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างนี้นะครับถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ลองเอาไปทำดูด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นยังไงก็ส่งมาให้ดูบ้างก็ดีเหมือนกันครับสำหรับ EP หน้านี้เราจะมาทำรูปอะไรกันนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ